ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย ตัวร้อน ปวดหัวมาก ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย ตัวร้อน ปวดหัวมาก ฉันก็ปวดหลังมากเลยค่ะ ฉันก็ปวดหลังมากเลยค่ะ คิดว่า เราควรจะไปหาหมอกัน คิดว่า เราควรจะไปหาหมอกัน ผมคิดว่าจะทานยาพารา และพักผ่อนอยู่บ้านก่อน ถ้าอาการไม่ดีขึ้น พรุ่งนี้จะไปหาหมอ ผมคิดว่าจะทานยาพารา และพักผ่อนอยู่บ้านก่อน ถ้าอาการไม่ดีขึ้น พรุ่งนี้จะไปหาหมอ เดี๋ยวจะไปหยิบยาให้นะคะ เดี๋ยวจะไปหยิบยาให้นะคะ นี่ยาพาราค่ะ ทาน2 เม็ดหลังอาหาร นี่ยาพาราค่ะ ทาน2 เม็ดหลังอาหาร ฉันขอนอนสักงีบนะ ฉันขอนอนสักงีบนะ ป่วย หรือไม่สบาย ป่วย หรือไม่สบาย ปวดหัว ปวดหัว ปวดท้อง ปวดท้อง ปวดฟัน ปวดฟัน ยาเม็ด ยาเม็ด ยาน้ำ ยาน้ำ ยาพ่น ยาพ่น ฉีดยา ฉีดยา ทายา ทายา ฉันรู้สึกไม่สบาย ฉันรู้สึกไม่สบาย ฉันมีไข้ ฉันมีไข้ ฉันเป็นหวัด ฉันเป็นหวัด ไอ ไอ คัน คัน ผมเหนื่อยมากๆ ผมเหนื่อยมากๆ มียาแก้คันไหมครับ ผมคันที่หลังมาก มียาแก้คันไหมครับ ผมคันที่หลังมาก มีครับ ทาทุก3 ชั่วโมง และอาบน้ำเช้าเย็นทุกวันนะครับ มีครับ ทาทุก3 ชั่วโมง และอาบน้ำเช้าเย็นทุกวันนะครับ มียาแก้หวัดไหมครับ ผมมีน้ำมูกไหลตลอดเวลาเลย และปวดหัวนิดหน่อย มียาแก้หวัดไหมครับ ผมมีน้ำมูกไหลตลอดเวลาเลย
และปวดหัวนิดหน่อย มีครับ ทานครั้งละ2 เม็ด หลังอาหาร เช้า กลางวัน และเย็น ก่อนนอนมียาลดน้ำมูก ให้กินก่อนนอนนะครับ เพราะมันจะง่วง มีครับ ทานครั้งละ2 เม็ด หลังอาหาร เช้า กลางวัน และเย็น ก่อนนอนมียาลดน้ำมูก ให้กินก่อนนอนนะครับ เพราะมันจะง่วง มียาแก้ไอไหมคะ มียาแก้ไอไหมคะ มีครับ ทาน3 เวลา หลังอาหาร เช้า กลางวัน เย็น มีครับ ทาน3 เวลา หลังอาหาร เช้า กลางวัน เย็น ผมมียาแก้ปวดหัว ผมมียาแก้ปวดหัว ผมมียาแก้ปวดท้อง ผมมียาแก้ปวดท้อง ผมมียาแก้ปวดฟัน ผมมียาแก้ปวดฟัน ผมมียาแก้ไข้ และวิตามินมากมายครับ ผมมียาแก้ไข้ และวิตามินมากมายครับ วันนี้คุณสบายดีไหม วันนี้คุณไม่สบาย หรือเปล่า วันนี้คุณสบายดีไหม วันนี้คุณไม่สบาย หรือเปล่า ฉันชื่อ มีนา มาดี มีอาการท้องเสียรุนแรง ต้องการพบหมอค่ะ ฉันชื่อ มีนา มาดี มีอาการท้องเสียรุนแรง ต้องการพบหมอค่ะ ตอนนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญนั่งรอเรียกชื่อเพื่อพบหมอนะคะ ตอนนี้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ เชิญนั่งรอเรียกชื่อเพื่อพบหมอนะคะ ผมชื่อมานะ ใจดี มีอาการไออย่างรุนแรงต้องการพบหมอครับ ผมชื่อมานะ ใจดี มีอาการไออย่างรุนแรงต้องการพบหมอครับ คุณมานะ กรุณาอ้าปากกว้าง กว้างค่ะ คุณมานะ กรุณาอ้าปากกว้าง กว้างค่ะ ในคอของคุณ มีอาการอักเสบอย่างรุนแรงค่ะ ช่วงนี้ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะคะ แล้วรอเรียกชื่อเพื่อรับยาด้านนอกค่ะ อาทิตย์หน้ามาดูอาการอีกทีนะคะ ในคอของคุณ มีอาการอักเสบอย่างรุนแรงค่ะ ช่วงนี้ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆนะคะ แล้วรอเรียกชื่อเพื่อรับยาด้านนอกค่ะ อาทิตย์หน้ามาดูอาการอีกทีนะคะ ผมขอใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ เพราะวันนี้ผมไม่ได้ไปทำงาน ผมขอใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ เพราะวันนี้ผมไม่ได้ไปทำงาน